สวัสดีค่ะคลิปนี้มาชวนทำเค้กกล้วยหอมครีมชีสสูตรเค้กกล้วยหอมนุ่มๆง่ายๆเพิ่มครีมชีสเข้าไปเนื้อเค้กนุ่มละมุนเป็นเค้กกล้วยหอมโฮมเมดรสชาติหวานน้อยแต่อร่อยมากใครมีกล้วยหอมสุกงอมมาทำกันเลยค่ะเริ่มจากการบดกล้วยไว้รอเลยใช้เป็นกล้วยหอมสุกงอมสีอาจจะดำคล้ำเนื่องจากแจ็คแช่ช่องฟรีซไว้หลายวันบดกล้วยเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนต่อไปมาตีส่วนผสมเริ่มจากการตีเนยจากใส่เป็นเนยเค็มเปิดสปีดความเร็วกลางตีเนยให้อ่อนนุ่มและกระจายตัวจากนั้นก็หยุดเครื่องและปาดชามผสมขั้นตอนต่อไปจากใส่น้ำมันใช้เป็นน้ำมันรำข้าวตามด้วยน้ำตาลทรายและน้ำตาลทรายแดงเปิดสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมให้เข้ากันตีเนยและน้ำตาลให้เข้ากันใช้เวลาตีไม่นานแค่ให้ส่วนผสมขึ้นฟูเล็กน้อยจากนั้นหยุดเครื่องและปาดชามผสมต่อไปเราจะใส่ไข่จะใส่เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน2ฟองใส่ไข่ลงไป1ฟองก่อนตามด้วยกลิ่นวานิลลาจากนั้นเปิดสปีดความเร็วกลางตีจนส่วนผสมเข้ากันดีเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็หยุดเครื่องปาดชามผสมจากนั้นใส่ไข่ลงไปอีก1ฟองแล้วก็เปิดสปีดความเร็วกลางตีจนส่วนผสมเข้ากันอีกครั้งเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็หยุดเครื่องและปาดชามผสมเหมือนเดิมต่อไปมาใส่แป้งใส่เป็นแป้งเค้กผงฟูและเบกกิ้งโซดาร่อนส่วนผสมทั้ง3อย่างลงไปในชามผสมจากนั้นใช้ไม้พายคนแป้งและส่วนผสมให้เข้ากันเพื่อป้องกันแป้งฟุ้งกระจายจากนั้นจะใส่นมสดลงไปใส่นมลงไปเสร็จแล้วเราก็จะตีส่วนผสมต่อโดยความเร็วปานกลางใช้เวลาไม่นานแค่ส่วนผสมเข้ากันก็พอจากนั้นหยุดเครื่องและปาดชามผสมขั้นตอนต่อไปใส่กล้วยหอมที่เราบดไว้ลงไปทั้งหมดจากนั้นเปิดสปีดความเร็วต่ำตีส่วนผสมให้เข้ากันจนเนียนเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็หยุดเครื่องปาดชามผสมและพักส่วนผสมนี้ไว้ก่อนต่อไปเราก็มาทำส่วนผสมของครีมชีสเปิดสปีดความเร็วกลางตีครีมชีสให้อ่อนนุ่มและกระจายตัวจากนั้นหยุดเครื่องและปาดชามผสมเสร็จแล้วใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปเปิดสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมของครีมชีสและน้ำตาลไอซิ่งให้เข้ากันตีจนครีมชีสเนียนได้แบบนี้แล้วก็หยุดเครื่องปาดชามผสมต่อไปมาใส่ไข่จะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน1ฟองตามด้วยกลิ่นวานิลลาเปิดสปีดความเร็วกลางเหมือนเดิมตีส่วนผสมให้เข้ากันตีจนส่วนผสมเข้ากันดีจากนั้นก็หยุดเครื่องปาดชามผสมต่อไปเราจะใส่แป้งจากร่อนแป้งข้าวโพดลงไปในส่วนผสมจากนั้นเปิดสปีดความเร็วต่ำตีส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็หยุดเครื่องต่อไปเราก็จะมานำส่วนผสมใส่ถาดกันเลยค่ะใส่เป็นถาดขนาด9คูณ9คูณ 1.5 นิ้วทาเนยหรือน้ำมันให้ทั่วถาดจากนั้นวางกระดาษรองอบลงไปเทส่วนผสมของเค้กกล้วยหอมลงไปก่อนเทใส่ลงไปทั้งหมดใช้ไม้พายเกลี่ยส่วนผสมให้ทั่วถาดและเรียบเสมอกันจากนั้นเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศเสร็จแล้วเราจะใส่ส่วนผสมของครีมชีสลงไปเทส่วนผสมของครีมชีสลงไปบนหน้าเค้กทั้งหมดใช้ไม้พายเกลี่ยให้ส่วนผสมทั่วถาดและเรียบเสมอกันจากนั้นจะใช้ด้ามมีดตัดสเต็กหรือใช้ด้ามซ่อมก็ได้ค่ะคนสลับขึ้นลงทั้งแนวนอนและแนวตั้งเพื่อให้เกิดลายมาร์เบิลของเค้กกล้วยหอมและครีมชีสเสร็จแล้วเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศแล้วก็นำเข้าอบกันเลยค่ะ
แจ็คอบที่อุณหภูมิ 170 องศา ใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม ใช้เวลาประมาณ 25 นาที เมื่อเค้กสุกแล้วก็นำออกจากเตา กระแทกพิมพ์เบาๆให้เค้กเซ็ตตัว เช็คสุกง่ายๆด้วยการใช้ไม้สะอาดจิ้มลงไป ถ้าไม่มีเศษเค้กแฉะติดออกมาก็คือสุกแล้ว จากนั้นเราก็จะพักเค้กไว้ให้เย็นค่ะ เมื่อเค้กเย็นดีแล้วเราก็นำไปตัดตามขนาดที่ต้องการแจ็คตัดขอบออกทั้ง 4 ด้าน จากนั้นตัดแบ่งออกเป็น 16 ชิ้น ชิ้นละประมาณ 2x2 นิ้ว เนื้อเค้กที่ได้จะมีความนุ่ม หอมกล้วยหอม มีความละมุน มีรสชาติความเค็มๆมันๆของครีมชีส อร่อยเข้ากันมากๆค่ะ ใครมีกล้วยหอมสุกงอม ลองทำเค้กกล้วยหอมครีมชีสสูตรนี้ดู รับรองว่าอร่อยถูกใจ เป็นสูตรเค้กง่ายๆ เค้กโฮมเมดสำหรับมือใหม่ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ